การปกครองของตัวเองด้วยจริงว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หน้าที่รับรองเสร็จแล้วศาสนพิธีกรก็จะได้เจริญพรประกาศพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระสังฆนายกที่พระองค์ทรงรับเมตตาจังหวัดทุกจังหวัดได้จัดการเป็นเกิดจะได้เวลาในการประกอบพิธี2564ในวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราชอายะติสัพพะเนนะสหะปัญจศีลานิจามะตุรนังคัจฉามิพุทธังสัพพะนังคัจฉามิสังฆังตุรนังคัจฉามิสัพพะนังคัจฉามิติยัมปิธัมมังตุรนังคัจฉามิ ปานาติปาตาฉามิตติยัมปิธัมมังสัพพะนังพุทธังตุรนังคัจฉามิตติยามิอภินาทานาเวระมณีเวรม